clouds pass, the skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow. คุณเอามาเล่าโจทย์ใหม่นะเพื่อให้ชัดเจนนั่นเอง364.1 คูณ 10 กำลัง 3ไปช่วยกันดูนะอย่าเพิ่งลอกนะคะเพราะว่าตรงนี้ครูจะใช้วิธีการอธิบายก่อนที่มาก่อนเป็นกระดาษทดใครมีกระดาษทดนักเรียนก็ไปทำไว้เป็นกรอบข้างบนนี้ก็ได้นี่นะคะแบบฝึกเพิ่มเติมที่ให้นี่ไปตัดขอบไว้เลยเพราะยังไม่คล่องตอบยังไม่ถูกต้องลองดูคิดยังไงประการที่หนึ่งมองเฉพาะค่า a ก่อน364.1 ต้องการเป็นค่า a เท่าไหร่คะ 3.64 เพราะฉะนั้นก็ต้องหารด้วย100ถูกไหมคะถูกไหมหาร100นะคะ2ตำแหน่งคูณด้วย100ด้วยพอตัวนี้หาร100ลดลงเป็น 3.641 ไปหารออกจาก300กว่าเนี่ยหารด้วย100ก็จะเหลือแค่3จุดถูกไหมคะแต่การที่นักเรียนไปหารด้วย100ไว้เฉยๆเนี่ยไม่ได้นักเรียนต้องคูณด้วย100ก็ไปด้วยเพราะตรงนี้เท่ากับมีความหมายเป็น1เหมือนกันแต่ต้องหารด้วย100เนื่องจากอะไรเนื่องจากค่า a ไม่เป็นไปตามรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์นั่นเองเพราะฉะนั้นพอครูหาร100ตัวนี้เป็น 3.64 อันนี้ก็ต้องคูณ10กำลัง2ถูกไหมคะ100ที่คูณเข้าไปแต่เก่ามันมีเป็น10กำลัง3อยู่เพราะนั้นก็ต้องเพิ่มเป็น10กำลังเท่าไหร่5เห็นไหมคะเพราะนั้นตอบ 3.641 คูณด้วย10กำลัง5ตัวนี้เกิดจากใครคะ5ตัวนี้เกิดจาก2ที่คูณด้วย100ตัวนี้เกิดจากต้องหารด้วย100เนื่องจากค่าของ a มากเกินไปลดค่าของ a จาก300กว่าให้เหลือเป็น3จุดเท่านั้นไปลดค่า a ก็ต้องหารมันพอหารมันแล้วอยู่ดีๆไปหารมันทิ้งเฉยๆความหมายจะใช้เครื่องหมายเท่ากับนี่ไม่ได้พอหารออก100ก็ต้องคูณด้วย100ตามหลักของตัวเลขใดๆก็แล้วแต่เช่น2ตัวเลขใดๆก็แล้วแต่นะคะเช่น2ครูบอกว่า2จะเท่ากับ2คูณ10ได้ไหม2เท่ากับ2คูณ10ได้ไหมคะไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องหารด้วย10ด้วยมันถึงจะเป็น2ตัวเดิมเพราะใช้เครื่องหมายเท่ากับนี่แต่2ตัวนี้ต้องการเปลี่ยนรูปเป็น20เพราะนั้นพอเปลี่ยนรูปเป็น20มันก็ต้องส่วน10มันถึงจะได้2หรือ2ตัวนี้ต้องการเปลี่ยนรูปเป็น2ตัวนี้หารด้วย10คูณด้วย10ต้องการเปลี่ยนรูปเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องการเปลี่ยนรูปนี้เป็น 0.2 ก็ต้องคูณด้วย10มันถึงจะได้2นั่นเองเป็นการแต่งตัวใหม่จัดรูปใหม่ตามข้อตกลงจำนวนใดๆก็แล้วแต่อยู่ดีๆจะไปเพิ่มไปลดมันก็ต้องเพิ่มลดตามกติกาเช่น
ถ้าคูณมันด้วย10ก็ต้องหารออกด้วย10ถ้าหารออกด้วย100ก็ต้องคูณเข้าไปด้วย100มันถึงจะได้ผลลัพธ์ตัวเดิมเพียงแต่แต่งตัวใหม่ให้อยู่ในรูปที่บังคับค่าในเมื่อโจทย์บังคับค่า A เอาละพอเห็นทีนี้ก็จะมาเป็นพิจารณาแล้วพอพิจารณาเราจะเห็นว่าเมื่อเรามองออกว่าค่า A ต้องการเป็นจาก 364 เป็น 3.64 ก็แสดงว่าต้องให้จุลยมขึ้นมา2ตำแหน่งก็ต้องเพิ่มตัวนี้อีก2นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวตอบแล้วนะตัวนี้เป็นกระดาษทดที่เอามาคิดค่าที่มาของมันนะคะต่อไปเริ่มไปดูข้อ2ข้อ2 614คูณด้วย10ยกกำลังลบ2พอพิจารณาเป็นเราก็จะใช้พิจารณาเลยเป็นเท่าไหร่6.14 คูณ10ยกกำลังเอาไปดูยกกำลังนะคะ614จุดอยู่ตรงนี้ค่ะใช่หรือไม่ใช่จุดทศนิยมอยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่ใช่ใช่เพราะนั้นขึ้นไป2ตำแหน่งขึ้นไป2ตำแหน่งก็ต้องเพิ่มอีก2ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคูณ10ยกกำลังลบ2เก่าก็ต้องบวกอีก2ใช่แล้วออกมาเป็น 6.14 คูณด้วย10กำลัง0ต่อไปลองดูข้อ3ทำหลายๆข้อนะคะทำหลายๆข้อไปพิจารณาข้อ3เท่าไหร่คะ765.1 ของนักเรียนจะมีโจทย์อยู่แล้วนะคูณ10กำลัง2ตรงนี้จุดเห็นอยู่แล้วกลายเป็น A คือ 7.651 คูณ10ยกกำลังตรงนี้ก็ขึ้นไปอีก2ก็กลายเป็น2เก่าบวกอีก2ใช่แล้วต่อมาเป็น 7.651 คูณ10กำลัง4เอาไหนลองดูข้อ4สิ 0.34 คูณด้วย10A คือ 3.4 ตรงนี้ลงนะคะตรงนี้ลงเพราะฉะนั้นก็คูณ10ยกกำลังเก่าตัวนี้เลขอะไรชี้กำลังเลขอะไรเก่านี่คือ1ถูกหรือเปล่าไม่เขียนแปลว่าชี้กำลังเป็นอะไรที่ไม่ได้เขียนชี้กำลังเป็นอะไรคะ1เพราะฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็น1แต่นี่ลงมาจากทศนิยมเก่าลงมาตรงนี้ลบออก1ออกมาเป็น 3.4 คูณ10กำลังชี้กำลัง0นี่ต้องเขียนนะคะแต่ถ้าไม่เห็นเลขชี้กำลังถือว่าเลขชี้กำลังเป็น1มองเป็นหรือยังเริ่มมองเป็นหรือยังต่ออีกข้อ5 10คูณ10กำลัง6
คูณ10กำลัง6ทศนิยมอยู่นี่ถูกไหมต้องเห็นทศนิยมนะคะ A ใช้ไม่ได้เพราะนั้นต้องทำเป็น1ขึ้นมาถูกไหมคะขึ้นมาเป็นคูณ10ตรงนี้ขึ้นมา1เดี๋ยวครูจะใช้สีแดงช่วยแล้วกันนะคะตรงนี้ลงไปตรงนี้ขึ้นมากลายเป็น6ทำไงบวก1ใช่แล้วกลายเป็น1คูณ10กำลัง7ดูข้อ6 398.1 คูณ10กำลังลบ7 A เท่าไหร่ขึ้นไป2เป็น3.981คูณ10ยกกำลังนี่ลบ7เก่านะคะขึ้นไปอีก2ทำไมบวก2ได้เท่าไหร่3.981คูณ10ยกกำลังลบ5เดี๋ยวครูใส่หัวลูกศรให้นักเรียนหน่อยนะคะใส่หัวลูกศรหน่อยนะใครที่เริ่มมองเป็นแล้วก็ไม่มีปัญหาใครที่ยังตอบตามเพื่อนไม่ทันนะคะนี่ลงมานะนี่ขึ้นไปถูกไหมคะนี่ขึ้นมานะคะขึ้นไปนะคะใช้สีแดงช่วยแล้วต่อไปดูข้อ7ลองดูอีกข้อ7 0.001คูณ10กำลัง3อันนี้ของที่ครูลอกโจทย์นี่นักเรียนมีอยู่แล้วนะโจทย์มีอยู่แล้วนะคะไปดูตรงนี้ลงมาเท่าไหร่ A เป็นไร A เป็นไร1เพราะนั้นลงมานี่เลยถูกไหมคะลงมาอยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นกลายเป็น1คูณ10กำลัง3ลงมาทำไรลงมาเท่าไหร่ลบ3กลายเป็น1คูณ10ยกกำลัง0เอายังพอจะเห็นหรือยังใครที่ยังมองไม่ชัดนักเรียนก็วงค่ามี20ข้อนะอีก1ข้อสิข้อ8 0.001คูณ10ยกกำลังลบ3เท่ากับลงมาเท่าไหร่ลงมา3นี่ประการที่1นักเรียนต้องมองเห็นค่า A ก่อนเป็นสำคัญเลยนะถ้าไม่เห็นค่า A ไปกลายเป็น1คูณ10ยกกำลังอันนี้ลบ3เก่าเขานะตรงนี้ลงมา
ลบ3ตัวนี้นะคะเพราะนั้นกลายเป็น1คูณ10ยกกำลังลบ6เอาละน่าจะได้อยู่ทีนี้ไปดูข้อ2บ้างข้อ2นั้นเป็นการดำเนินการเราก็จะไปเลือกข้อ3ไปดูนะคะตรงนี้พอแล้วนะดูข้อสังเกตนะคะครูใช้สีแดงช่วยเอาไว้ในการพิจารณาค่านะคะไปดูโจทย์ข้อ3ครูเลือกข้อ3เลือกโจทย์ข้อ3ข้อ3ว่ายังไงคะ633.1 คูณ 10 กำลัง 4 ลบด้วย 16.3 คูณ 10 กำลัง 5 แล้วก็ครูเท่ากับเอาไว้ในโจทย์อ้าวเริ่มประการที่1สิ่งที่1ที่ดูนะคะค่าของ C ใช้สมบัติการแจกแจงนะไม่เท่ากันไม่เท่ากันจะทำเป็นอะไรดีถ้าครูทำตัวนี้เป็น10กำลัง5ถ้าครูทำตัวนี้เป็น10กำลัง5เพิ่มจาก10กำลัง4เป็น10กำลัง5ค่า A ตัวนี้จะถูกลดเป็น63จุดถูกไหมคะพอกลายเป็น63จุดวางแผนนะเวลาดูนะคะ63จุดลบด้วย16จุดยังพออยู่ถูกไหมคะเพราะนั้นพอเห็นว่าใช้ได้จัดเลยเป็น63.31เราจะเห็นว่าตรงนี้ครูไม่ได้พิจารณาค่า A เป็นหลักเพราะสุดท้ายนักเรียนต้องนำไปต่อเป็นค่า A เพราะฉะนั้นตัวที่ดูเป็นหลักคือค่าของคูณด้วย C ที่จะจัดตามรูปสมบัติการแจกแจงนั่นเองส่วนที่ครูวงนั่นเองนะคะคูณด้วย10ยกกำลัง5ถ้าใครมองไม่ได้ว่าตัวนี้เกิดจากอะไรแต่จริงทำมา20ข้อแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันจะต้องมองเป็นถ้ายังมองไม่เป็นก็วงไว้แล้วก็โยงมาหรือโยงไปหลังโยงไปหน้าก็ได้ครูก็โยงมาหน้านี่ตัวนี้เป็น4บวก1บวก1จากอะไรบวก1จากอะไรลบด้วย 16.3 คูณ 10 กำลัง 5 เท่ากับอีกถูกไหมคะตรงนี้กลายเป็นใช้สมบัติแจกแจง 63.31 คูณ 10ลบด้วย 16.3 คูณด้วย 10 กำลัง 5เท่ากับลบสิเหลือเท่าไหร่คะ63ลบเหลือ40เท่าไหร่คะอะไรลบเลข2หลักเองนะเนี่ยนักเรียนดูเวลาลบนะคะ63ลบ16เนี่ยนักเรียนเอา20ลบก็พอแล้วเวลาลบถ้าลบไม่ได้จริงๆก็ลบทีละหลักแต่จริงๆแล้วน่าจะต้องลบได้20ลบ16ก็เหลือ4เอาไปเพิ่ม
ถูกไหมคะไปเพิ่มที่นะจุดเท่าไหร่01คูณ10กำลัง5ใช้ตอบไม่ได้เพราะนั้นขึ้นไปกลายเป็น 4.701 คูณ10กำลังเท่าไหร่กำลัง6นะกำลัง6ตัวนี้มาจาก5บวก1นะคะที่เหลือไปทำเองที่เหลือไปพิจารณาเองแล้วการดำเนินการนะดู C เป็นหลักก่อนว่า10กำลังเท่าไหร่หลังจากไปหาผลลัพธ์เสร็จแล้วจึงไปพิจารณาว่าค่า A มันมากหรือมันน้อยต้องจัดการนะเอาละค่ะที่เหลือไปทำเองนะหวังว่าน่าจะทำได้นักเรียนคะสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน